ค่ำคืนเหน็บหนาวในกรุงเทพเมืองที่ไม่เคยหลับไหลแต่สำหรับวุฒิชายหนุ่มจากต่างจังหวัดมันกลับเงียบเหงาและน่ากลัวยิ่งกว่าเดิมเขาเพิ่งเช่ารถแท็กซี่มือสองจากเต็นท์เก่าๆในชุมชนริมคลองมีกลิ่นอับจนหลายคนไม่กล้าขึ้นแต่ด้วยความจำเป็นเขาต้องใช้มันทำงานให้ได้ทั้งวันเขาแทบไม่ได้ผู้โดยสารเลยเดินทางไปทั่วเมืองแสงแดดร้อนจัดจนความหวังของเขาแทบมอดลงไปกระทั่งฟ้าเริ่มมืดวุฒิขับรถผ่านสี่แยกที่มีรอยขูดและเศษกระจกแตกอยู่เต็มพื้นที่นี่คือจุดเกิดอุบัติเหตุรุนแรงแต่วุฒิไม่ได้สนใจเขามองเป็นเรื่องธรรมดาไม่นานนักผู้โดยสารคนแรกก็เรียกขึ้นรถเป็นหญิงสาวบอกเสียงเบาว่าพาไปแถวสี่แยกนั้นหน่อยค่ะคือที่วุฒิเพิ่งขับผ่านมาเขามองที่กระจกมองหลังรถแล่นผ่านไฟถนนใบหน้าของเธอกลับซีดขาวยังไม่ทันได้เอ่ยถามเธอก็หายไปราวกับไม่เคยนั่งอยู่ตรงนั้นวุฒิเริ่มใจคอไม่ดีแต่รถก็กลับมีคนโบกขึ้นมาอีกชายวัยกลางคนยืนอยู่ที่ป้ายรถเขาขึ้นมานั่งพร้อมกลิ่นแปลกๆชายคนนั้นพูดแผ่วๆว่ากลับไปที่แยกเดิมวุฒิหันกลับไปเบาะหลังว่างเปล่าหัวใจเริ่มเต้นแรงเขาไม่รู้ว่าผู้โดยสารแต่ละคนเป็นใครหรือโดนผีหลอกกระทั่งผู้โดยสารคนสุดท้ายปรากฏขึ้นเป็นหญิงชราตัวเล็กผิวซีดดวงตาเศร้าลึกเธอขึ้นรถอย่างช้าๆแล้ววุฒิถามว่าจะไปที่ไหนครับหญิงชราตอบว่าไปที่สี่แยกทำให้วุฒิตัวเย็นวาบทุกคนไปที่เดียวกันหมดวุฒิสั่นกลัวแล้วเขามองไปที่กระจกมองหลังเขาหยุดรถและเปิดรถวิ่งหนีออกมาเขาตกใจกับร่างที่โผล่ขึ้นมาหลังรถเขาวิ่งผ่านต้นไม้ใหญ่วิ่งเข้าไปในวัดเขาเกิดความสงสัยและความกลัวไปพร้อมกันเขาจึงกลับไปที่รถและขับรถออกมาและตรงไปยังจุดเกิดเหตุที่สี่แยกนั้นอีกครั้งไฟถนนกระพริบลมพัดแรงหมอกควันลอยต่ำแล้วเขาก็เห็นมันรถแท็กซี่คันหนึ่งพังยับกลิ่นน้ำมันคละคลุ้งมีร่างชายคนหนึ่งนอนนิ่งอยู่ในรถมันคือเขาเองความจริงถาโถมเข้ามาในหัววุฒิไม่ได้ขับแท็กซี่มาทั้งคืนเขาตายตั้งแต่ตอนเกิดอุบัติเหตุแล้วผู้โดยสารทั้งหมดคือวิญญาณที่พยายามเตือนพยายามพาเขาย้อนกลับมาดูตัวเขาเองภาพสุดท้ายก่อนที่ความมืดทำให้ทุกอย่างดับลงคือหมอกสีซีดลอยกลืนเข้าไปจนไม่มีแท็กซี่คันนั้นอีกต่อไป